ทุกท่านครับวันนี้กับพวกคิดว่าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้หนีบผ้านะครับเป็นไม้หนีบผ้าขนาดใหญ่จะนำตัวนี้มาใช้งานกันครับก็จะทำเป็นลักษณะของที่แขวนติดผนังใช้งานใช้แขวนทั่วไปนะครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากไม้หนีบผ้าใหญ่ครับ
สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกในคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับผมจะมาใส่เป็นที่หนีบผ้าในตัวครับใช้หนีบบวกผ้าพันคอผ้าต่างๆครับตัวเบาๆครับไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับโอเคครับ